บุกเดี๋ยวมีผัดไทยกุ้งสด1เอาหลวด1แล้วก็หอยกุ้งทอด1ขอเป็นไว้ก่อนแล้วผมไม่เก็บค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะเริ่มทำหอยทอดโชว์นะคะซึ่งวันนี้เราจะทำเมนูทั้งหมด2เมนูนะคะคือเมนูออหลวกเป็นแป้งทอดกรอบนะคะผสมเอาส่วนข้างบนจะเป็นกรอบล่างนี้และอีกเมนูหนึ่งที่คุณแม่ก็ขอมานะคะคือเมนูหอยแมลงภู่ทอดกรอบนะคะไฟมัสเซิลวิดเองค่ะอันนี้เป็นเมนูหอยแมลงภู่ทอดกรอบนะคะอันนี้ก็คือเมนูออหลวกนะคะจะเป็นแป้งออหลวกนี่เป็นแป้งบางๆกรอบนะคะแล้วจัดให้นะสวยอันนี้คือเราจะเกลี่ยน้ำมันออกนะคะเพื่อให้หอยทอดเราแห้งและอุดน้ำมันค่ะโรยต้นหอมนิดนึงค่ะอันนี้คือเมนูหอยแมลงภู่ทอดกรอบเมนูออริจินัลที่ใครมาก็ต้องกินนะคะไฟมัสเซิลวิดเอ็กค่ะแพนเค้กไฟมัสเซิลต่อไปเป็นเมนูออหลวกนะคะเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเรานะคะเป็นเมนูหอยนางรมนิ่มๆนะคะแล้วก็มีแป้งกรอบด้านล่างค่ะ
นะคะ เมนูซิกเนเจอร์กรอบล่างบนขึ้นนะคะ ใครมาก็ต้องสั่ง everyone have to order this one is all หลวก it is the signature dish of เค้งหอยทอดชาวเลค่ะ ผัดไทยพริกฟรายชีสผัดไทยวิปครีม is finished yeah you have to order this one is original one also Hello, welcome to my restaurant, Heng Hoi Tho Chao Le. If you like pad Thai, if you like pancake oyster, please come here. We have 7 branches in Bangkok. The first one is Chalernakorn branch. The second one is Chok Thai Si. On Wood branch, Ekamai, Batathong here, and Thonburi Marketplace, and the Emporium is the department store. If you like Hoi Thot and pad Thai, please come here. I will take your the best menu that I recommend that is all work. And so you can come with BTS or with taxi and say him that you want to come to Heng Hoi Thot. Thank you for your watching and please come to Heng Hoi Thot Chao Le to try fried oyster and pad Thai. Bye bye.